รนูนาฮิเรหมู่บ้านที่เคยสงบเริ่มพบกับความหลอนเมื่อวิญญาณที่ไม่ยอมไปไหนเรียกร้องทวงความยุติธรรมสวัสดีครับชาวไทยสารแนทุกท่านขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับวันนี้ผีคูณ2มีเรื่องสยองค่อนข้างจะฮาร์ดคอร์มาเล่าให้ฟังครับเรื่องแรกเกิดขึ้นในหมู่บ้านของผมเองครับตอนนั้นน่าจะประมาณป.6 ในหมู่บ้านของผมตอนนั้นจะมีคนที่เริ่มอพยพเข้าตั้งหลักปักฐานกันหลายครัวเรือนบางกลุ่มมาเป็นครอบครัวบางคนมาคนเดียวและหนุ่มหมายก็อพยพเข้ามาในหมู่บ้านของผมและได้พบรักกับพี่ฤดีครับทั้งสองได้แต่งงานกันและพากันไปอยู่ท้องไร่ปลายนาปล่อยให้พ่อแม่ของพี่ฤดีอยู่กับน้องๆครับแล้ว4 เดือนต่อมาในค่ำคืนหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้านของผมก็เกิดขึ้นครับคือในตอนเช้าของวันต่อมาได้มีคนไปพบศพพี่ฤดีนอนตายอยู่ในขอบคูนาครับศพของพี่ฤดีอยู่ในสภาพเปลือยเปล่าหน้าท้องโดนแหวกออกครับลูกน้อยที่อยู่ในท้องประมาณ3 เดือนหายไปเป็นที่สลดหดหู่หัวใจให้กับพ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่งทุกคนในหมู่บ้านก็เกิดความสลดหดหู่หัวใจเป็นอันมากครับตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาดูสถานที่แต่ศพชาวบ้านพากันเคลื่อนย้ายกันเรียบร้อยแล้วเพราะในสมัยนั้นยังทนเห็นการตายที่น่าอเนจอนาถแบบนี้ไม่ได้เจ้าหน้าที่ลงความเห็นว่าผู้ลงมือคือหนุ่มหมายสามีของพี่ฤดีเองครับเพราะเขาหายตัวไปพร้อมกับข้าวของสัมภาระของเขาและที่สำคัญลูกที่อยู่ในท้องของพี่ฤดีก็หายไปด้วยครับศพพี่ฤดีได้ถูกนำมาไว้ที่บ้านของพ่อแม่สวดอยู่3 วันก็นำศพของพี่ฤดีไปฝังไว้ท้ายป่าช้าตรงที่เป็นป่าช้าไว้ฝังคนตายแบบผิดปกติของหมู่บ้านครับงานศพผ่านไปได้ด้วยดีจนล่วงเลยเข้าวันที่3ครับเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนต้องล่ำลือกันไปทั้งหมู่บ้านก็เกิดขึ้นเมื่อมี2 สามีภรรยาที่เพิ่งแต่งงานกันได้ยังไม่ถึง2 เดือนไปหาปูหาปลาใกล้กับบริเวณที่พี่ฤดีเสียชีวิตขณะที่กำลังช่วยกันส่องไฟหาปลากันอยู่ในนาข้าวที่ข้าวกำลังเขียวขจีอยู่นั่นเองทั้งสองก็ได้ยินเสียงร้องดังแว่วมาตามสายลมเป็นเสียงผู้หญิงร้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยทั้งสองมองหน้ากันแล้วเงี่ยหูพยายามตั้งใจฟังเสียงนั้นดังๆหยุดครับแต่พอตั้งใจฟังเสียงก็หายไปแต่พอเริ่มส่องหาปลาเสียงก็จะดังแว่วขึ้นมาครับและคราวนี้เสียงนั้นดังขึ้นกว่าเดิมทั้งสองมองหน้ากันผู้เป็นสามีเลยเดินนำหน้าไปทางเสียงโดยไม่ได้พูดอะไรทั้งสองเดินตามเสียงมาได้สักพักผู้เป็นภรรยาก็จับแขนสามีไว้ด้วยความหวาดระแวงครับสามีมองหน้าภรรยาแล้วพูดว่าอาจจะมีคนกำลังลำบากปะเขาพยักหน้าให้ภรรยาแล้วเดินต่อไปไม่นานทั้งสองก็มาถึงบริเวณบ่อปลาที่อยู่กลางนาข้าวและทั้งสองก็มองเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนอนคุดคู้เอามือกุมท้อง
ร้องช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่ไม่หยุดทั้งสองถือคบไฟวิ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วเมื่อไปถึงก็จับร่างของหญิงสาวพลิกขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือแต่ทั้งสองคนมองเห็นหน้าของผู้หญิงคนนั้นถนัดคบไฟ2 อันที่อยู่ในมือ2 สามีภรรยาก็หล่นลงพื้นทันทีคบไฟอันหนึ่งกลิ้งลงไปที่บ่อปลาดับสนิทอีกอันนอนตะแคงส่องแสงวับวับแวมแวมพอที่จะมองเห็นบริเวณรอบๆได้รู้ดีผู้เป็นภรรยาร้องขึ้นสุดเสียงเธอกรีดร้องตะเกียกตะกายออกมาจากบริเวณนั้นแต่ยิ่งดิ้นก็เหมือนมีมือมาดึงกลับไปบริเวณนั้นอีกพอตะเกียกตะกายออกไปได้หน่อยก็โดนดึงให้ไหลกลับไปกองบริเวณเดิมนั้นอีกผู้เป็นสามีก็พยายามดึงฉุดดึงลากภรรยาเพื่อจะพากันหนีไปจากตรงนั้นให้ได้ทั้งสองร้องเอะอะไปพลางลากถูกันหนีไปพลางแต่ก็หนีไปจากตรงนี้ไม่ได้ครับก่อนที่ผู้เป็นภรรยาจะเป็นลมเป็นแล้งไปก็มีเสียงดังๆมาจากทางด้านหลังพวกมึงทำอะไรกันทะเลาะกันหรือไงวะพอเสียงถามดังขึ้นมาทั้งสองก็ขึ้นมาจากบริเวณขอบบ่อปลานั้นได้และวิ่งมาแอบข้างหลังของคนที่ถามทันทีทั้งสองหายใจหอบแรงและมองไปที่บริเวณขอบบ่อปลานั้นครับทั้งสองงุนงงเป็นอย่างยิ่งเพราะสิ่งที่พวกเธอเจอตอนนี้มีแต่ความว่างเปล่าครับเรื่องนี้ร่ำลือกันไปทั่วทั้งหมู่บ้านเลยครับทำให้ชาวบ้านไม่กล้าไปหาปลาบริเวณนี้อีกแต่คนที่มีหาปลาจากหมู่บ้านใกล้เคียงที่มาหาปลาบริเวณนี้ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้กันอีก 2-3 รายครับผู้เป็นพ่อกับแม่ของฤดีเลยพากันลงไปปรึกษาหลวงตาเพราะถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าฤดีไม่สงบสุขแน่นอนแถมจะมีบาปมีกรรมเพิ่มเพราะหลอกหลอนผู้คนครับหลวงตาเลยบอกว่าตอนเวลาผีตากผ้าอ้อมให้ทุกคนไปรอหลวงตาที่บริเวณเกิดเหตุส่วนหลวงตาจะไปกับเนนเองผีตากผ้าอ้อมก็เป็นเวลาบ่ายคล้อยๆครับ4 โมงเย็นหรือ5 โมงเย็นประมาณนี้เมื่อถึงเวลาหลวงตากับเนนก็เดินมาถึงที่เกิดเหตุและเดินไปหยุดอยู่บริเวณนั้นเพ่งมองอยู่สักครู่ก็บอกให้ชาวบ้านไปหาจอบเสียมมาเพื่อที่จะขุดตรงบริเวณถัดจากที่ฤดีนอนเสียชีวิตอยู่ซึ่งบริเวณนั้นจะเป็นดินทรายที่มีน้ำปิ่มๆอยู่ครับเป็นริมบ่อปลาน้ำลึกประมาณไม่ถึงคืบชาวบ้านก็พากันมองหน้ากันอย่างสงสัยหลวงตามองหน้าผู้ชาย2 คนที่ถือจอบเสียมอยู่แล้วพยักหน้าให้ครับหนุ่มทั้งสองลงมือขุดดินได้ไม่นานจอบก็ขุดไปเจอกับอะไรสักอย่างลักษณะหยุ่นทั้งสองวางจอบเสียมลงแล้วเอามือโกยดินตรงบริเวณนั้นออกแล้วทั้งสองก็ร้องเฮ้ยกระโดดไปยืนหลังหลวงตาเลยครับชาวบ้านที่มองอยู่รอบๆก็ร้องขึ้นเกือบพร้อมกันศพคนชาวบ้านช่วยกันนำศพที่ถูกฝังนั้นขึ้นมาทุกคนก็ถอนใจแรงบางคนก็บอกว่าน่าสงสารจริงๆบางคนก็บอกว่าใจร้ายใจมารเหลือเกินนะทำกันแบบนี้ได้เพราะศพที่ขุดขึ้นมานั้นก็คือศพของหนุ่มหมายครับทุกคนนำศพขึ้นมา
เตรียมนำกลับไปทำพิธี หลวงตาก็บอกว่าหนุ่มหมายกับเมียของมันโดนฆ่าตายทั้งคู่จากกลุ่มคนที่อยากได้ลูกของฤดี เพราะฤดีเกิดในวันเดือนปีที่พวกเขาต้องการ แล้วอำพรางเป็นหนุ่มหมายฆ่าเมียแล้วหนีไปครับ เมื่อจัดการงานศพของหนุ่มหมายเสร็จนำไปฝังไว้ข้างๆของฤดีแล้วทำบุญใหญ่ให้ทั้งหมู่บ้านเลยครับ เพราะทุกคนสงสารสองสามีภรรยาเคราะห์ร้ายนี้แล้วผีฤดีก็ไม่เคยปรากฏตัวให้ใครเห็นอีกเลยครับเรื่องที่สองเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะฮาร์ดคอร์ไม่แพ้กันครับเพราะมีโศกนาฏกรรมขึ้นหลายครั้งเรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นตอนผมอยู่ป.3 หรือป.4 นี่แหละครับนานเลยจำไม่ค่อยได้ที่จำได้ว่าตัวเองอยู่ประมาณป.3 ป.4 ก็เพราะเรื่องเกิดขึ้นกับรุ่นน้องผมที่เป็นผู้หญิงครับเธอเป็นเด็กผู้หญิงตอนนั้นน่าจะอยู่ป.2 หรือป.3 ได้ครับวันเกิดเหตุเธอปั่นจักรยานแล้วเอาน้องที่เรียนอยู่ประมาณป.1 ซ้อนท้ายจักรยานไปอีกหมู่บ้านครับที่อยู่ทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านของผมพอไปถึงโค้งต้นยางก็มีรถ10 ล้อแบบหน้ายาวสมัยก่อนวิ่งตามมาข้างหลังแล้วก็เสยรถจักรยานของเธอกับน้องไปครับน้องสาวตัวน้อยของเธอกระเด็นไปตกพงหญ้าส่วนเธอผู้น่าสงสารโดนรถทับเสียชีวิตครับจักรยานของเธอก็ติดอยู่ในล้อหลังของรถ10 ล้อครับเหตุการณ์คราวนั้นสร้างความสะเทือนขวัญให้กับชาวบ้านเป็นอันมากถนนที่ผ่านหมู่บ้านผมตอนนั้นเป็นถนน2 เลนลาดยางมะตอยครับแบบฝรั่งเป็นคนทำถนนนี่หนาดำมะเมื่อมเลยตั้งแต่ถนนนี้สร้างจนผมโตเป็นหนุ่มหลุมบ่อกลางถนนก็ไม่มีเพราะสร้างแบบแข็งแรงมากครับถนนจะมีเส้นสีขาวตรงขอบทางวัดจากขอบทางขึ้นมาประมาณ50 เซนเอาไว้ให้จักรยานและรถเครื่องวิ่งครับแล้วรถคันใหญ่ก็จะวิ่งกลางถนนจะไม่วิ่งเหยียบเส้นสีขาวนี้นะครับแต่บังเอิญวันนั้นคนขับ10 ล้อเขาหลับในเลยเกิดเรื่องขึ้นเมื่อเกิดเรื่องขึ้นชาวบ้านก็เข้มงวดกับลูกหลานไม่ให้ออกไปเล่นใกล้กับถนนอีกเมื่อจัดงานศพเด็กหญิงตัวน้อยๆผู้เคราะห์ร้ายเสร็จได้ประมาณ 3-4 วันก็มีรถปิกอัพตอนเดียวแหกโค้งเข้าไปชนต้นยางใหญ่ตรงหัวโค้งเสียชีวิตทั้งคันอีกครับและอีก 3-4 วันต่อมาก็มีรถขนพืชผักที่จะเอาไปส่งอีกจังหวัดหนึ่งที่ติดกับจังหวัดของผมก็ยางแตกแหกโค้งเข้าไปชนต้นยางเสียชีวิตทั้งคนขับและคนนั่งมาด้วยเลยครับทำให้ชาวบ้านเรียกโค้งต้นยางนี้ว่าโค้งหัวกุดโค้งหัวกุดก็คือโค้งหัวขาดนั่นแหละครับอันเดียวกันเหตุการณ์ผ่านมาได้อีกไม่น่าจะถึงอาทิตย์นะครับตอนนั้นพวกผมกับเพื่อน 4-5 คนกำลังเดินหากระป๋อมอยู่แถวหัวโค้งทางฝั่งต้นยางครับบริเวณนี้จะไม่ห่างจากโรงเรียนของพวกผมเดินไปไม่ถึงครึ่งกิโลครับก็ถึงโค้งนี้แล้วขณะที่พวกผมกำลังมองหากระป๋อมอยู่ก็ได้ยินเสียงเบรกดังเอี๊ยดแบบยาวๆนะครับลากล้อเลยครับของรถ10 ล้อหัวยาววิ่งมาจากทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นเลนตรงข้ามกับต้นยางใหญ่ครับ
แล้วมีรถที่วิ่งสวนมาเป็นกระบะตอนเดียวสีแดงสิ่งที่พวกผมเห็นคือรถ10 ล้อเสียหลักพุ่งข้ามเลนจนตรงบริเวณประตูหน้าฝั่งคนขับรถปิกอัพแล้วชนไปกระแทกเบียดกับต้นยางใหญ่ครับสภาพที่เห็นก็คือปิกอัพอยู่ตรงกลางระหว่างต้นยางกับ10 ล้อครับชาวบ้านใกล้เคียง 2-3 คนที่มีบ้านอยู่บริเวณนั้นตะโกนร้องเรียกกันวิ่งออกมาดูและช่วยกันงัดเอาคนที่ติดในปิกอัพออกมากว่าจะช่วยกันได้นะครับนานมากเพราะสมัยนั้นไม่มีเครื่องมือไม่มีกู้ภัยสถานีตำรวจก็ห่างออกไป15-16 โลเลยครับคนขับ10 ล้อก็ไม่ได้หนีนะครับช่วยเอาคนเจ็บออกมาเป็นพันละวันเหตุการณ์นี้มีแต่คนเจ็บไม่มีคนเสียชีวิตครับแต่ทรัพย์สินนี่ยับเยินปิกอัพเละตุ้มเป๊ะขับต่อไม่ได้แน่นอนซ่อมก็ไม่คุ้มหรอกครับคนขับ10 ล้อเล่าให้ชาวบ้านฟังว่าก่อนจะถึงที่เกิดเหตุเขาเห็นเด็กผู้หญิงผมเปียมานั่งข้างๆเขาฝั่งประตูซ้ายครับแล้วใช้มือผลักพวงมาลัยรถเขาให้หักมาทางต้นยางใหญ่เขาพยายามเบรกแต่พวงมาลัยหักมาทางขวาเยอะเลยทำให้เสียหลักแต่โชคไม่ดีรถปิกอัพสีแดงวิ่งอยู่ตรงโค้งข้างหน้าพอดีครับก็เลยเกิดเรื่องขึ้นส่วนฝ่ายของปิกอัพมีคนนั่งมาในรถ3 คนพ่อแม่ลูกเป็นลูกสาวตัวน้อยๆเพิ่งหัดพูดหัดเดินดีแต่เด็กไม่เป็นอะไรเลยครับหลังจากที่ช่วยกันปฐมพยาบาลหัวของคนขับแตกเป็นแผลใหญ่พอสมควรขาก็เป็นแผลเป็นทางยาวเพราะโดนของแข็งบีบทับให้ติดกับหน้ารถกว่าจะช่วยกันงัดออกมาได้ก็กินเวลานานเลยครับส่วนภรรยาก็หัวแตกตามตัวถลอกเศษกระจกบาดตามเนื้อตามตัวแต่ก็ไม่สาหัสมากครับพวกเขาบอกว่าเห็นมือคนไขว่คว้าพวงมาลัยรถแล้วดึงกระชากไปมาเป็นเหมือนเงาดำๆแต่หลายเงาครับเป็นซ้อนๆกันเต็มไปหมดจนมองไม่เห็นนอกรถเลยครับมืดมิดไปหมดมารู้สึกตัวอีกทีก็โดนชนเบียดเข้าไปต้นยางใหญ่แล้วครับเรื่องนี้เมื่อมันเกิดขึ้นบ่อยมากเกินไปชาวบ้านเลยต้องรบกวนหลวงตาอีกครับชาวบ้านสมัยก่อนที่พึ่งมีไม่มากครับบางครั้งก็ต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านบางครั้งก็เจ้าจ้ำประจำหมู่บ้านและที่ขาดไม่ได้เลยคือหลวงตาหรือพระที่อยู่ในวัดประจำหมู่บ้านครับหลวงพ่อหลวงตาหรือหลวงพี่ในสมัยก่อนจะเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านมากครับเพราะข้อวัดปฏิบัติดีเป็นเลิศและทรงไว้ซึ่งวิทยาคุณเลยครับเมื่อชาวบ้านไปขอความช่วยเหลือหลวงตาก็รับปากและในช่วงบ่ายแก่ๆของแดดผีตากพระอ้อมหลวงตากับชาวบ้านก็พากันมาที่ต้นยางใหญ่หลวงตาให้ทุกคนช่วยกันสร้างศาลเพียงตาเล็กๆขึ้นตรงใต้ต้นยางบริเวณโคนต้นห่างออกมาประมาณ1 เมตรกว่าแล้วหลวงตาก็เข้าไปยืนหน้าศาลเพ่งมองสักพักแล้วพูดขึ้นดังๆว่ารอไปเกิดอยู่ในศาลห้ามลงมาเด็ดขาดอีก7 วันเตรียมตัวทำบุญใหญ่ตรงโค้งต้นยางนี้พูดเสร็จหลวงตาก็เดินกลับทันทีครับชาวบ้าน
ก็ตามหลวงตาไปส่งเป็นบางส่วน หลังจากที่ทำบุญใหญ่เสร็จแล้ว บริเวณโค้งหัวกุดก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงอีกเลยครับ จนผมโตขึ้นต้นยางและสารก็ไม่มีแล้วครับเพราะทางการตัดถนนใหญ่เป็น6 เลนบริเวณต้นยางก็เป็นถนนไปครับแต่อุบัติเหตุต่างๆบริเวณนี้ถึงแม้จะมีรถรามากมายแต่ก็ไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นในบริเวณนี้อีกเลยนะครับท่านผู้ฟังท่านใดที่เคยเจอเรื่องหลอนๆผีๆหรือเรื่องที่หาคำตอบยากจะอธิบายแชร์กันได้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ